ใช้ล้อเนี่ยจะมาช่วยว้าวโอ้ย
โอ้ยเพราะว่า ว้าวอืมอืมอุ้ยอืม โอ้ยแล้ว อืมอืมอืม อืม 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 อะก็ไม่ทัน อืม เอาไว้ ว้าอืมอืม สวัสดี อืม อะก็ไม่ทัน อืม เอาไว้ อืม อืม อืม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  อืม อืม อุ้ย อืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยอืมอืมโอ้ยอืมอืม
โอ้ยอืมโอ้ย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 อืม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  อืม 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 อื
อืมอู้อู้อืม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 